ความสุขใครถ้าบางคนนั้นเขาไม่ได้ต้องการมันอย่าพาตัวเองเข้าไปเพื่อคอยจะรับฟังคนที่มองไม่เห็นแม้ความสำคัญของเราอย่าเอาแต่คิดว่าทุกสิ่งนั้นต้องดีพร้อมเพื่อแลกกับการที่ให้ใครต้องยอมรับเรา